would say we were good together. I would say we had fun, but our trails will never run forever. Something else is on your mind, like everything that's good in life always comes to an end. We're letting go, drifting apart. There's no use trying to pretend, and I know that it's over. สวัสดีค่ะคลิปวิดีโอนี้ให้เกียรติชาวราศีกุมค่ะราศีกุมคือผู้ที่เกิดในช่วงระหว่างวันที่13กุมภาพันธ์ถึง13มีนาคมค่ะอาจารย์เลือกสำรับไพ่เกย์ทาร์ลอตและ The Romance Angels มาบอกเล่าเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้แก่ชาวเกย์12ราศีค่ะชาวราศีกุมคะมาดูกันต่อนะคะเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคุณในช่วงเดือนตุลาคม2561นี้เป็นอย่างไรบ้างขอล้างไพ่สับไพ่ก่อนนะคะทีมงานทาโร่โฮโลชาแนลและอาจารย์ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่กรุณากดติดตามและแอดเฟรนด์ไปเป็นเพื่อนกันใน Facebook ใน ID Line ในเดือนนี้ครบ1 ปีแล้วที่อาจารย์มีผลงานแสดงในสังคม YouTube อาจารย์ได้รับความเมตตาจากชาวราศีกุมได้รับความเมตตาจากท่านผู้ชมทุกท่านอาจารย์ซาบซึ้งน้ำใจของท่านผู้ชมทุกท่านมากค่ะขอหยิบไพ่แทนชาวเกย์ราศีกุมนะคะเอาละค่ะหยิบไพ่มาครบแล้วนะขออำนาจไพ่ทาโร่โปรดทำนายความรักความสัมพันธ์ของชาวเกย์ราศีกุมผู้ที่เกิดในช่วงระหว่างวันที่13กุมภาพันธ์ถึง13มีนาคมในช่วงเดือนตุลาคม2561นี้ด้วยเถิดขอเปิดหน้าไพ่ก่อนนะคะชาวราศีกุมคิดถึงชาวราศีกุมนะคะคิดถึงมากเลยคุณเป็นยังไงบ้างคนเก่งทุกสุขอย่างไรบ้างแล้วก็ชาวราศีกุมผู้ที่ติดต่อมาขอปรึกษาเป็นการส่วนตัวกับอาจารย์นะคะบางท่านก็ปรึกษาส่วนตัวกับอาจารย์หลายครั้งมากนะคะจนอาจารย์จำได้แล้วนะคะอาจารย์จำคุณได้และในความห่วงใยความคิดถึงนะคะอาจารย์ก็ห่วงใยคุณนะคะในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยชาวราศีกุมไม่ว่าจะเป็นชาวเกย์นะคะหรือชาวราศีกุมที่เป็นชายหญิงนะอาจารย์ให้ความห่วงใยมากเลยเพราะว่าคุณมีอุปสรรคและปัญหาในความรักมากมายนะคะยิ่งถ้าหากว่าไปชม
หมวดคลิปความรักความสัมพันธ์12ราศีโดยการอ่านและตีความหมายผ่านไพ่โรแมนติกทาโร่ซึ่งอาจารย์ได้อัปโหลดลงไปก่อนหน้านี้แล้วครบ12ราศีเนี่ยรองแชมป์เลยนะคะเด็กหน้าห้องของอาจารย์นะคะคราวนี้เอาละค่ะชาวเกย์ราศีกุมคุณจะเป็นอย่างไรต่อไปในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคุณอาจารย์จะอ่านให้ฟังเลยนะนี่คือสถานะในปัจจุบันของคุณค่ะดูจิตรกรวาดภาพสิคะคนคนหนึ่งกำลังเดินขึ้นเครื่องนะคะกำลังจะขึ้นเครื่องจะไปไหนนะคะนั่นหมายถึงว่ากำลังจะออกจากในพื้นที่ตรงนี้ในเมืองนี้นะคะแล้วก็โบกมือ say goodbye คนที่อยู่ข้างล่างละสถานการณ์ตอนนี้ของชาวราศีกุมก็คือในความรู้สึกคิดว่าอยู่หรือไปมีค่าเท่ากันฉะนั้นหากว่าคุณอึดอัดใจนะคะในการมีชีวิตคู่ในตอนนี้ถ้าหากว่าความคิดของคุณว่าอยู่หรือไปมีค่าเท่ากันคุณอยากไปมากกว่าที่จะอยู่เพราะว่าอะไรความอึดอัดใจความทุกข์ใจนะคะมันส่งผลทำให้จะอยู่ไปเพื่ออะไรถ้าหากว่าเดินต่อไปอาจจะมีบางอย่างที่ดีกว่าก็ได้แต่ตอนนี้ยังไม่เห็นหรอกว่าหนทางข้างหน้าที่ตัดสินใจที่จะเดินจากไปเนี่ยมันจะเป็นยังไงแต่ในใจไม่อยากอยู่แล้วถ้าความรู้สึกอยู่หรือไปมีค่าเท่ากันไพ่ใบนี้นะคะจะหมายถึงว่าเราเอาความสัมพันธ์เนี่ยมาใส่ตาชั่งหากว่าสมมุตินะคะหากว่าคุณจะยังอยู่กับคนที่มีความสัมพันธ์กับคุณอยู่แบบไหนนั่นแหละคุณจะต้องคิดใคร่ครวญว่าถ้าเขาทำตัวดีถ้าเขาเป็นคนดีเนี่ยหมายถึงตามทัศนคติของคุณด้วยนะไม่ใช่ดี ในความคิดของใครคุณจะเอาตัวของคุณเองนี่แหละที่เป็นตาชั่งมาตรฐานตรวจสอบคุณภาพคือคุณนี่แหละนะคะถ้าเขาโอเคตามมาตรฐานที่คุณวางไว้นั่นแหละคุณก็จะอยู่และอีกกรณีหนึ่งคือคิดใคร่ครวญแล้วนะคะรวบรวมประเมินผลแล้วหากว่าคุณคิดว่าเขาไม่มีค่าที่คุณจะอยู่ด้วยคุณไปทันทีเลยค่ะนะคะฉะนั้นอยู่หรือไปคุณกำลังชั่งใจค่ะและถ้าเขาอยากให้คุณอยู่นะคะเขาก็ต้องทำดีตามเกณฑ์ที่คุณต้องการถ้าเขาไม่อยู่ในเกณฑ์ที่คุณต้องการคุณก็สามารถที่จะขึ้นเครื่องไปจากได้เลยค่ะต่อมาไพ่ใบนี้ผู้ชายคนนี้เดินทางในการออกเดินทางครั้งนี้แทนที่จะไปคนเดียวกับเอาเจ้าหมาน้อยเนี่ยไปด้วยแล้วเจ้าหมาน้อยตัวเนี้ยเป็นภาระนะคะเพราะมันเป็นหมาน้อยมันยังต้องพึ่งพาผู้ชายคนนี้หาข้าวหาน้ำให้มันกินมันไม่สามารถที่จะปกป้องดูแลผู้ชายคนนี้แต่ผู้ชายคนนี้แหละที่จะปกป้องดูแลมันนะคะฉะนั้นความรู้สึกอีกอันนึงค่ะที่เผชิญก็คือคนใดคนหนึ่งนะคะความสัมพันธ์ของคนสองคนมีคนหนึ่ง
ที่ฉุดรั้งชีวิตของอีกคนหนึ่งไว้นะคะฉุดรั้งแบบไหนเช่นเป็นภาระเหมือนหมาน้อยตัวนี้นะคะความสัมพันธ์คนสองคนคนหนึ่งจะเหมือนกับผู้ชายคนนี้คือเขาสามารถดูแลตัวเองได้นะคะส่วนอีกคนหนึ่งเหมือนเจ้าหมาน้อยตัวนี้คือเป็นภาระให้กับผู้ชายคนนี้ให้กับอีกคนหนึ่งจะต้องมาดูแลฉุดรั้งทำให้คนนี้ไม่ก้าวหน้านะคะนี่คือไพ่ทดลองทำไมถึงมีไพ่ทดลองขึ้นมาไพ่ใบนี้จะหมายถึงว่าหากว่าทดลองอย่างใดอย่างหนึ่งความสัมพันธ์นะคะคนสองคนจะต้องมีการทดลองอะไรสักอย่างเกิดขึ้นทดลองแบบไหนนั่นสิชาวราศีกุมเทียบเคียงเอาผู้ที่ร่วมราศีเดียวกันผู้ที่ร่วมราศีมีเป็นล้านคนแต่ละคนก็มีเรื่องราวอุปสรรคปัญหาปมปัญหาแตกต่างกันไปฟันธงไม่ได้หรอกแต่ในการทดลองครั้งนี้ก็คือทดลองดูซิว่าถ้าทำแบบนี้แล้วมันจะเป็นยังไงถ้าอย่างนั้นคุณก็เทียบเคียงเอาว่าคุณกำลังคิดจะทดลองอะไรอยู่1อาจารย์สันนิษฐานขออนุญาตสันนิษฐานนะคะชาวราศีกุม1ลองทำเป็นนิ่งเฉยดูซิลองทำเป็นเหมือนกับฉันต้องการเลิกดูซิอย่างเงี้ยนะคะถ้าฉันต้องการเลิกแล้วอีกคนนึงเนี่ยถ้าอยากจะให้ฉันอยู่ต่อไปจะทำตัวดีขึ้นไหมจะง้อไหมนะคะนี่อาจารย์สันนิษฐานนะคะต่อมาค่ะนี่คือความสัมพันธ์นิ่งเงียบไพ่ใบนี้คือใบที่แปลความหมายว่าซุ่มเงียบนะคะทำไมถึงบอกว่าซุ่มเงียบก็คือปัญหาน่ะมีแต่ในเมื่อว่ามันไม่สามารถที่จะแก้ไขตอนนี้ได้ทำไมถึงแก้ไขไม่ได้ปัญหามันก่อเกิดจากคนสองคนอีกคนหนึ่งแก้อีกคนหนึ่งไม่มาร่วมแก้มันก็แก้ไม่ได้หรอกนะคะปัญหามันต้องร่วมกันแก้ทั้งสองคนฉะนั้นเมื่อเวลาที่มีปัญหาแล้วยังแก้ไขไม่ได้สัญชาตญาณของมนุษย์ก็คือการเงียบนิ่งเหมือนกับนักแสดงคนนี้ที่วางบทลงกับพื้นทั้งที่สปอตไลท์ส่องแล้วเขาจะต้องแสดง acting แต่เขาไม่แสดงเขานอนหน้าตาเฉยเลยก็คือเขายังไม่พร้อมที่จะแสดงขอนอนชาร์จพลังงานนะคะรวบรวม energy ก่อนการนอนหลับไหลเนี่ยไม่ได้หมายความว่านอนหลับปุ้ยไม่คิดอะไรนัยยะของไพ่ใบนี้หมายถึงการเงียบนิ่งเพื่อแก้ไขต้องการที่จะแก้ไขปัญหาวู่วามตอนนี้แก้ไขไปก็ไม่พ้นไม่รอดนะคะมันไม่จบฉะนั้นเดี๋ยวขอใช้สติสัมปชัญญะซุ่มเงียบเฝ้าดูสถานการณ์ก่อนแล้วคิดหาหนทางที่จะแก้ไขต่อมาไพ่ใบนี้หมายถึงนอกจากจะนิ่งเงียบแล้วนะคะอันนี้คือนิ่งเงียบซุ่มวางแผนต่อมาไพ่ใบนี้บางครั้งการตอบโต้ไม่ใช่เป็นหนทางที่ถูกต้องถ้าหากว่าเกิดปัญหาทะเลาะกันเนี่ยการตอบโต้ยิ่งจะทำให้เกิดความรุนแรงมากขึ้นสู้นิ่งเงียบดีกว่าบางทีเหมือนอยู่ในสภาวะน้ำท่วมปากไม่สามารถที่จะกระทำสิ่งใดๆให้เป็นไปตามที่ตัวเองต้องการได้เลย
นิ่งเงียบงันนะคะและยิ่งซ้ำร้ายไปกว่านั้นต้องพยายามใช้สติสัมปชัญญะในการที่จะจบและสิ้นสุดเรื่องราวต่างๆด้วยตัวเองไม่สามารถที่จะเรียกอีกคนหนึ่งมาร่วมแก้ไขด้วยหากว่ามีปัญหาอะไรใช้สติสัมปชัญญะคิดเองประเมินเหตุการณ์เองทำความเข้าใจด้วยตัวเองสรุปด้วยตัวเองแล้วก็จบด้วยตัวเองอีกนะคะฉะนั้นความสัมพันธ์เนี่ยคนสองคนถ้าหากว่าเกิดปัญหานะคะจะไม่พูดคุยกันหรอกนะคะจะใช้วิธีการนิ่งเงียบเพราะว่าพูดไปมันฟังกันไม่รู้เรื่องไม่ฟังกันและไม่พร้อมที่จะมาคุยกันด้วยนะคะก็เลยใช้วิธีการนิ่งเงียบไปต่อมาปัญหาไพ่ใบนี้นะคะคือวิกฤตค่ะจิตรกรวาดภาพผู้ชายคนนี้กำลังเล่นละครสัตว์โดยการที่จะให้เสือเนี่ยวิ่งมาแล้วก็ลอดบ่วงไฟเนี่ยเปรียบเหมือนกับว่าในตอนนี้เราอยู่ท่ามกลางสถานการณ์ที่หน้าสิวหน้าขวานฉะนั้นเงียบไหมเงียบดีกว่าการที่มีปัญหาต่างคนอารมณ์ร้อนอารมณ์แรงด้วยกันทั้งคู่มันยังไม่พร้อมที่จะฟังกันต่างคนก็โทษซึ่งกันและกันว่าผิดเธอก็ผิดนะคะอีกคนนึงก็ตอบกลับมาว่าเธอก็ผิดเหมือนกันต่างคนต่างโยนความผิดให้กันและกันฉะนั้นจึงเป็นช่วงเวลาที่หน้าสิวหน้าขวานแบบนี้จักรวาลเลยบอกว่าหากว่าโวยวายนะคะก็มีแต่การทะเลาะกันนะคะฉะนั้นไม่ใช่เป็นช่วงเวลาที่จะทะเลาะแต่ถ้าเมื่อไหร่จะทะเลาะนะคะวอดวายเลยนะคะต่อมาแล้วเวลาที่จะทนุถนอมความรักล่ะก็ไม่อยากอีกนะคะก็ไม่อยากจะทนุถนอมความรักอีกถ้าหากว่าต้องการทนุถนอมนั่นหมายถึงว่าจะต้องมีการงอนง้อนะคะอีกคนนึงเนี่ยก็จะต้องพยายามงอนง้อพยายามที่จะตื้อนะคะยื้อแล้วก็เข้าสู่กระบวนการที่จะปรับสมดุลอย่างเงี้ยแต่ไพ่ที่ทนุถนอมกลับมาอยู่ในตำแหน่งของปัญหานั่นหมายถึงว่าก็เกิดการทดลองไงคะคือพอมีปัญหางั้นเคยง้อมาตลอดตอนนี้ลองไม่ง้อดูซิก็ได้ค่ะทำเป็นนิ่งเฉยเงียบดูซินะคะไม่แสดงให้เห็นว่าจะง้อหรืออยากจะคืนดีนะคะก็เลยใช้วิธีเงียบไปดูซิแล้วอีกคนหนึ่งจะเป็นยังไงต่อมานะคะสรุป3ใบไพ่ใบนี้หนักเลยนะคะผู้ชายคนนี้ทำงานหนักมากคุณดูสิคะเหล็กหนักๆเลยนะคะพ่อหนุ่มวิศวกรคนนี้นะคะทำงานหนักเลยเป็นงานแบบว่าโยธาเลยนะคะสร้างตึกใหญ่ๆเลยนะคะนั่นหมายถึงว่าทุกข์ใจค่ะทุกข์ใจมากกับเรื่องราวปัญหาที่เกิดในตอนนี้นะคะแบกรับความทุกข์ไว้นอกจากจะทุกข์แล้วนะคะไพ่ใบนี้คือเวลาที่ใช้ความสุขร่วมกันนั่นหมายถึงว่า
ความต้องการที่อยากจะให้ได้เจอกันพบปะกันมันเกิดความยากลำบากแล้วที่จะให้เกิดการพบปะกันหันหน้าเข้ามาคุยกันใช้เวลาร่วมกันนะคะมันยากแล้วที่จะทำแบบนั้นเพราะว่าอะไรเพราะเราจะมองดูว่ามันจะคุ้มไหมล่ะนะคะจะคุ้มไหมถ้าหากว่าจะยอมเข้าหาจะยอมปรับนะคะคนใดคนหนึ่งในความสัมพันธ์ของคนสองคนคนหนึ่งก็จะต้องคิดว่าหรือไม่แน่คิดกันทั้งคู่นั่นแหละนะคะว่าความรักครั้งนี้เนี่ยหากว่าจะต้องกลับมาสมานเหมือนกับแก้วที่ร้าวแล้วกลับมาปรองดองกันเหมือนเดิมนะคะกลับมาคืนดีกลับมาสมานไมตรีกันแบบนี้มันจะคุ้มไหมถ้าจะต้องรักกันต่อไปถ้าจะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันต่อไปเนี่ยมันจะคุ้มไหมที่จะกลับมาเหมือนเดิมนะคะสุดท้ายนักกีฬาฮอกกี้นั่นหมายถึงว่าตอนนี้นะคะเกิดการเปรียบเทียบแล้วการเปรียบเทียบคืออะไรการเปรียบเทียบหมายถึงว่าหากว่ามีปัญหาเกิดขึ้นในความสัมพันธ์คนสองคนก็จะเกิดการเปรียบเทียบว่าถ้าจะมีรักครั้งนี้หรือถ้าจะมีคนคนนี้อยู่ในชีวิตต่อไปจะได้อะไรบ้างหรือจะเสียอะไรบ้างค่ะฉะนั้นการเปรียบเทียบนี้นะคะจะไปในทางด้านบวกหรือจะไปในทางด้านลบก็ขึ้นอยู่กับว่านี่ไงคะเราก็จะมีมาตรฐานในการตรวจวัดคุณค่าที่คุณคนนั้นเหมาะสมไหมที่จะให้เราเอาเขาเข้ามาอยู่ในชีวิตของเราต่อไปค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวขอพรเทพคิวปิดว่าท่านจะแนะนำอย่างไรนะคะชาวราศีกุมโหชาวราศีกุมเดือนตุลาคมนี้คุณคิดหนักเลยนะคะเหมือนกับว่าความรักของคุณครั้งนี้มันก้าวมาในจุดที่ว่าคุณกำลังคิดไข้ควรว่ารักครั้งนี้หรือคนคนนี้คุณจะปล่อยนะคะจบเดินจากหรือจะมีเขาต่อไปจะรักต่อไปเหมือนกับตอนนี้เป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อในความรักของคุณเลยนะคะขออำนาจเทพคิวปิดเทพแห่งความรักโปรดแนะนำความรักความสัมพันธ์ให้แก่ชาวราศีกุมในเดือนตุลาคม 2561 นี้ด้วยเถิดเอาละค่ะชาวเกราศีกุมเทพคิวปิดท่านจะแนะนำอาจารย์หยิบไพ่ตรงนี้นะคะคุณได้ไพ่ใบนี้ค่ะ make the effort ค่ะนะคะ make the effort หมายถึงว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะคะความรักของคุณจะต้องเป็นไปตามสเต็ปและเมื่อคุณทำสิ่งต่างๆเป็นไปตามสเต็ปแล้วนั่นแหละมันถึงจะให้คุณค่ามันหมายความว่ายังไงครับอาจารย์หมายความว่ายังไงคะอาจารย์หมายถึงว่าสเต็ปในความรักของคุณก็คือการวัดใจนะคะไปทีละขั้นทีละตอนเหมือนกับการที่คุณนี่เลยทดลองนะคะก็คือมันคือการวัดใจกันเนี่ยเป็นไปตามขั้นตอนทีละสเต็ปก็คือถ้าคุณมีปัญหาในความรักนะคะสเต็ปแรก
จากที่คุณเคยเวลาทะเลาะกันคุณเคยยอมนะคะเคยเป็นฝ่ายปรับแล้วก็กลับมาดีกันแต่คราวนี้คุณเข้าสู่การทดลองว่าแล้วถ้าหากว่าไม่ง้อบ้างล่ะแล้วถ้าหากว่าไม่ยอมล่ะเขาจะเป็นยังไงถ้าเราไม่ยอมเขาก็จะต้องเป็นฝ่ายยอมเราบ้างเขาต้องใคร่ควรดูว่าเรามีค่าไหมที่เขาต้องการจะมีชีวิตอยู่กับเรานะคะเราก็จะวางมาตรการเป็นสเต็ปไปและสเต็ปครั้งนี้1 2 3 4ที่คุณวางไว้นั่นน่ะนี่แหละก็จะเป็นตัวชี้ขาดว่าความรักครั้งนี้คุณจะยังคงเก็บเขาไว้ในชีวิตหรือจบนะคะในเดือนตุลาคมนี้คือช่วงเวลาหัวเลี้ยวหัวต่อของชาวราศีกุมอาจารย์เป็นกำลังใจให้ไม่ว่าคุณจะตัดสินใจเลือกสิ่งไหนอาจารย์ก็ขอให้คุณเลือกสิ่งนั้นเพื่อที่จะนำพาชีวิตของคุณก้าวไปสู่ความสุขในวันข้างหน้านะคะเลือกเอาในหนทางที่จะทำให้ชีวิตของคุณมีความสุขก้าวหน้านะคะอาจารย์เป็นกำลังใจให้แก่ชาวราศีกุมนะคะแล้วพบกันใหม่เดือนหน้าค่ะ